ก็จะ2โรงแรมที่อยู่ในย่านเคลียร์เซ็นทรัลนะอันนี้อีกโรงแรมหนึ่งครับโอเคนะเดินทางแล้วที่กินอันนี้เป็นโมโนเรลซึ่งเดินจากเคลียร์เซ็นทรัลได้ร้านข้าวนี่ก็โรงแรมฝั่งนี้ก็โรงแรมนะครับจัดการโรงแรมนี้แล้วมีเซเว่นอยู่ตรงข้ามกับโดมิโน่My Hotel ที่ครับเยอะ
1 รอบพอดีครับ